วัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัตนพรอุเทนค่ะรหัสนิสิต58050327ค่ะผมนายพลากรป้องกันรหัสนิสิต58050666ครับค่ะวันนี้เราจะขอนำเสนอมินิโปรเจกต์การเชื่อมต่อสัญญาณแบบไร้สายนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะค่ะก่อนอื่นเรามาดูโค้ดที่เราเขียนก่อนนะคะคือเราเขียนอยู่ในโปรแกรมของ Embed ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็ตั้งไว้ว่า LED ของเราถ้าเรากำหนดไว้ว่าเรากดปุ่มเรากดหมายเลข1 LED ก็จะติดดวงที่1ค่ะเพียงดวงเดียวเท่านั้นส่วนอันดับถัดมาก็จะเป็นถ้าเรากดหมายเลข2 LED ดวงที่2ก็จะติดไฟขึ้นมาค่ะอีก2ดวงก็จะดับส่วนอันที่3คือถ้าเรากดหมายเลข3นะคะ LED ดวงที่3เราก็จะติดอีก2ดวงถัดมาก็จะดับค่ะอันต่อไปนะครับถ้าเรากดหมายเลข4 LED ดวงที่1และดวงที่2จะติดครับต่อไปถ้าเกิดเรากดหมายเลข5ดวงที่1กับดวงที่3จะติดครับถ้าเกิดเรากดหมายเลข6 LED ดวงที่2และดวงที่3จะติดครับต่อไปหมายเลข7ครับถ้าเรากดหมายเลข7จะทำให้ LED ทุกดวงติดแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเรากดเลข0 LED ทุกดวงจะดับครับค่ะในส่วนต่อไปนะคะเป็นการทดสอบโปรแกรมแอปที่เราใช้นะคะคือ Serial Bluetooth Terminal ค่ะเป็นแอปจาก Android นะคะค่ะต่อไปเราจะทำการเชื่อมต่อให้ดูนะคะว่าเราเชื่อมต่อยังไงโดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องไปเลือกเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของบลูทูธตัวนี้นะครับซึ่งบลูทูธตัวนี้ชื่อว่า HC06 นะครับแล้วก็ทำการเลือกครับปุ๊บจากนั้นก็มาที่เทอร์มินอลเพื่อทำการป้อนค่าเข้าไปนะครับค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทำการป้อนค่าเราจะกดหมายเลข1นะคะค่ะเมื่อเรากดหมายเลข1นะคะ LED ดวงแรกของเราก็จะติดค่ะค่ะผลเหมือนโปรแกรมนะที่เราเขียนนะครับค่ะต่อไปเป็นเลข2นะครับค่ะ LED หลอดที่2ดวงที่2นะคะก็จะติดขึ้นมาค่ะค่ะค่ะอันนี้กดหมายเลข3นะคะ LED ดวงที่3ก็จะติดค่ะถัดไปเป็นหมายเลข4นะคะ LED ดวงที่1และ2ค่ะจะติดต่อไปเป็นหมายเลข5ค่ะจะเป็น LED ดวงที่1และดวงที่3ค่ะเลข6นะคะจะเป็น LED 2กับ3ค่ะส่วนหมายเลข7นะคะจะเป็น LED ทุกดวงก็จะติดขึ้นมานะคะค่ะและลำดับสุดท้ายนะคะเป็นหมายเลข0ค่ะ LED ทุกดวงของเราก็จะดับลงนะคะค่ะแล้วเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ